ครับใช่มันไม่ต้องดูแลตัวเองละถ้าเกิดเราปล่อยอย่างธรรมดาเดี๋ยวแก่ไปแก่วันเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปกินครั้งแรกค่ะอีเวนต์แรกเนาะตื่นเต้นมากไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยหรือว่าคือตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นวันนี้ก็ไปซบอะไรเงี้ยมันช่วยด้วยเยอะเลยครับมันทำให้รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมีความมั่นใจจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบชื่นชอบคู่เรา2คนนะคะแล้วก็ซัพพอร์ตจริงๆต้องบอกว่าดีใจนะคะที่แบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยได้เข้ามาทักทายมาร่วมแบบยินดีกับเรากังวลเรื่องความแตกต่างของอายุเพราะว่ามีบางที่เดินไปแล้วสักพักมีคนมาสิลูกสาวสวยมากลูกใช่ไหมลูกโอ้โหแบบแล้วนี่เขาโมโหแทนนะทำไมไม่บอกเขาไปล่ะทำไมไม่บอกเขาไปล่ะเราก็แบบครับ